สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าเรื่องหลอนวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีก2ท่านที่จะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะแพตตี้ค่ะสวัสดีค่ะไมค์ค่ะและนี่ก็คือรายการใหม่ของช่องเรานะคะทุกคนต้องกำลังสงสัยอยู่แน่ๆเลยว่าวันนี้พวกเรากำลังจะมาทำอะไรกันใช่รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่นำเรื่องราวประสบการณ์หลอนในกระทู้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะใช่แล้วเราก็ไม่ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างเดียวนะคะเพราะเราเนี่ยจะเอาภาพ AI เนี่ยมาเล่าประกอบไปด้วยเพื่อที่คนที่ชอบเรื่องผีหรือว่าเรื่องลึกลับเนี่ยเข้ามาดูแล้วจะรู้สึกอินไปพร้อมๆกับพวกเราใช่ค่ะเพราะปกติเนี่ยเวลาเราอ่านเราก็จะนึกภาพไม่ออกเราก็เลยทำภาพ AI ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้อินเข้าไปอีกกับการฟังเรื่องราวค่ะวันนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มจากเรื่องราวของพวกเราเลยที่แบบว่าเคยเจอมาหรือว่าเรื่องลึกลับที่เคยเจอหรือบางคนอาจจะเอาเรื่องของเพื่อนมาก็ได้แบบมาเป็นออเดิร์ฟให้กับทุกคนที่ชอบเรื่องผีฟังกันก่อนเลยดีกว่าใช่แต่คือวันนี้เราก็คือยังไม่มีภาพ AI มาให้ทุกคนฟังเลยยังไม่มีเพราะว่าเราจะเอาแค่เรื่องเล่าของพวกเราแบบฟิลพูดคุยมาเป็นน้ำซิมน้ำซิมให้เขาดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างของอันนี้ด้วยนะคะEP 1ของเราใช่แล้วทุกคนนี่คือเคยเจอกันไหมแบบว่าเรื่องผีสางนางไม้หรือนางตานีไม่เคยเจอเลยเหรอพี่เคยเจอไหมเหมือนจะเคยแต่มันก็แบบนิดหน่อยๆไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรมากเขาเรียกว่าฟิลแบบเหมือนเจอใช่ไหมวะเจอกรุบกริบแบบใช่หรือเปล่าหรือแบบคิดไปเองอะไรเงี้ยโอเคงั้นพี่เล่าก่อนเลยว่าเรื่องของตัวเองนี่คือมันเกิดเหตุการณ์ยังไงก็คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องตอนที่เรียนมหาลัยอยู่แล้วก็เนี่ยเป็นโปรดิวใช่ไหมทำหน้าที่แบบนู่นนี่นั่นแล้วก็นัดกันจะไปถ่ายหนังเรื่องนึงเป็นหนังสั้นและทีนี้เราเลือกโลเคชั่นอ่ะก็คือเป็นแถวท่าน้ำนนท์แต่ก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคุกอะคุกเก่าเรือนจำใช่เรือนจำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดแล้วเราก็คือไปเลือกกันตรงนั้นเลือกตรงระหว่างวัดกับคุกนั่นแหละแล้วเลือกเวลาก็เลือกเวลาดีมากไปถึงตอนนั้นเป็นประมาณเวลาตี 1 ตี 2แล้วทุกคนก็ถ่ายกันเรื่อยๆตรงนั้นมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอัศจรรย์อยู่ด้วยแล้วสักพักถ่ายกันไปเรื่อยๆได้ยินเสียงตรงอัศจรรย์เหมือนแบบมีเสียงแบบซุบซีบคนคุยกันอะไรเงี้ยทุกคนเงียบได้ยินแล้วแต่ทุกคนก็แบบพยายามแบบไม่พูดถึงอะไรอย่างงี้ก็ถ่ายกันให้เสร็จจนแบบถ่ายเสร็จแล้วพอกลับมาห้องของเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเห็นเหมือนกันใช่ไหมได้ยินเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นหางตาของเราคนที่เจอก็คือจะเห็นเป็นแบบเงาหนึ่งแบบนั่งแบบจ้องมาที่เราแบบตอนถ่ายตลอดตอนนั้นรู้สึกจะเสร็จประมาณแบบตี 4 ตี 5ก็คือเกือบเช้าก็คือช่วงเวลาของผีออกใช่แล้วดันไปอยู่ในส่วนของวัดแล้วก็เรือนจำตรงกลางแต่เหมือนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าตรงนั้นอ่ะมันก็มีประวัติเหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ฟังมาว่าแบบมันมีประวัติลึกขนาดไหนถ้าไปเซิร์ชหรืออะไรก็น่าจะเจออยู่เพราะว่ามันก็น่าจะมีที่เดียวที่เป็นเรือนจำแล้วก็วัดที่พี่เห็นก็คือเป็นสีดำมืดเลยปะรู้ว่าเป็นแค่มันเหมือนอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราเห็นหางตาว่าแบบมันเป็นเงาดำๆที่เป็นรูปร่างเป็นคนอ่ะแต่ว่าเป็นผู้ชายมานั่งแต่ว่ามันไม่ได้แบบเห็นชัดขนาดนั้นแต่เหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกแต่ทุกคนก็คือความรู้สึกเดียวกันว่าแบบเหมือนกันเห็นด้วยแล้วก็เหมือนมีอะไรแบบจ้องเราแบบจ้องแบบน่ากลัวเขาอาจจะแค่มาดูเฉยๆคือแบบเฮ้ยทำอะไรกันนะเอ็นดูคือมาดูแบบเอ็นดูเฉยๆอะไรอย่างนี้อันนี้คือเรื่องตัวเองใช่เดี๋ยวเก็บไว้พี่มีไหมมีแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับตัวเองจะเป็นคุณตาตาพี่ใช่ตาพี่เองก็คือย้อนกลับไปประมาณ30 กว่าปีที่แล้วทางจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือก็คือสมัยนั้นมันยังถนนก็ยังไม่ดีไฟฟืนอะไรก็ยังไม่สว่างยังไม่เจริญเท่าตอนนี้แล้ววันนั้นตาไปทำธุระต่างอำเภอแล้วมันเป็นช่วงโพลเพแบบพบค่ำใกล้ค่ำและเขาก็ขี่มอไซค์มาจะกลับบ้านซึ่งมันก็แบบห่างกันหลายกิโลอยู่แล้วระหว่างทางเขาก็เจอผู้หญิงคนนึงแบบยืนอยู่ริมข้างทาง
ตอนแรกตาก็จะขับผ่านไปละเพราะว่ามันมืดมันก็ไม่รู้ว่าโจรหรือเปล่าคนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแต่ก็แบบสงสารตัดสินใจจอดรับให้เขาซ้อนมอไซค์เข้ามาด้วย ก็ถามเขาว่าจะไปไหนมายืนทำไมแบบคนเดียวมันจะค่ำมืดแล้วอันตรายแล้วผู้หญิงอ่ะก็ตอบมาว่าจะกลับบ้านอยู่อีกอำเภอนึงแล้วแบบยืนรอรถไม่มาสักที ตาก็ชวนคุยไปก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วพอใกล้จะถึงบ้านตาคือบ้านตาจะถึงก่อนแล้วมันต้องไปอีกหลายกิโลถึงจะถึงหมู่บ้านผู้หญิงคนนั้นตาก็เลยบอกว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นทางเข้าบ้านตาแล้วเดี๋ยวตาจอดส่งตรงนี้แหละตรงเนี้ยหน้าปากซอยมันมีร้านชำไฟมันสว่างแบบยืนรอได้ไม่อันตรายก็จอดให้เขาลงแล้วก็คุยกันว่ารอรถตรงนี้น่าจะไม่นานมั้งเดี๋ยวตรงเนี้ยรถผ่านเยอะรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วแล้วทีนี้ตาก็เข้าบ้านไปเช้าวันต่อมาตาก็มาซื้อของที่ร้านชำที่จอดให้ผู้หญิงลงพี่เจ้าของร้านชำเขาก็แบบตาเมื่อวานน่ะมาทำอะไรแบบมืดๆคนเดียวมอไซค์เป็นอะไรหรือเปล่ามาเห็นมาจอดอยู่สักพักแล้วนึกว่าจะมาซื้อของตาก็งงแบบก็มาส่งน้องผู้หญิงคนนั้นไงไม่เห็นน้องผู้หญิงเหรอแบบขี่มอไซค์รับมาตั้งแต่อีกหมู่บ้านนึงตรงนู้นน่ะแล้วก็มาจอดลงตรงเนี้ยให้เขามายืนรอรถพี่เจ้าของร้านชำเขาก็ไม่มีนะแบบแกล้งกันหรือเปล่าหรืออำกันปะเนี่ยแบบก็เห็นยืนคุยคนเดียวตั้งนานก็ตอนแรกว่าจะออกไปทักแล้วว่ามาซื้ออะไรก็ไม่เห็นเข้ามาก็เห็นแบบขี่มอไซค์ออกไปไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยตาก็เจ้าของร้านชำแกล้งหรือเปล่าหรือเมื่อคืนแบบเมาพาใครมาด้วยจริงไหมหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครก็คือตาก็ยังสงสัยอยู่ถึงทุกวันนี้ว่าสรุปคนนั้นใช่คนไหมหรือว่าหรืออะไรหรือร้านชำแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบไม่มีแบบเรื่องเล่าแบบแถวนั้นเลยเหรอมันด้วยระยะทางที่แบบร้านชำกับจุดที่รับผู้หญิงคนนั้นมามันไกลกันมากมันแบบคนละอำเภออ่ะมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีเรื่องเล่ามาถึงอำเภอนี้สมมติถ้าตามารู้ที่หลังว่าไม่ใช่คนเขาจะตาเมาหรือตาเมาวะเขาก็คงคิดอยู่แหละว่าหรือไม่ใช่คนหรืออะไรเงี้ยเพราะตาเป็นคนขี้กลัวมากเขาจะแบบนิดหน่อยเขาก็จะกลัวแล้วแต่ณตอนนั้นเขาคงเห็นแล้วเขาก็แบบมั่นใจว่าคนน่าจะคนแหละแบบมันพูดคุยสนทนาการอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เจอตาเนื้อก็เจอเยอะเหมือนกันนะถ้าคนที่เจอก็คือหนูก็มีเรื่องหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องเห็นด้วยตาเนื้อแล้วแบบไม่น่าเรียกเรื่องหนึ่งนะเอาเรื่องนี้ก่อนที่แบบว่าเห็นแบบตาเนื้อที่เป็นแบบคนอันเนี้ยคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องของหนูตอนสมัยตอนเด็กเลยแล้วก็บ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วคือหมู่บ้านหนูอ่ะมันก็จะเป็นญาติพี่น้องใช่ไหมแล้วอันนี้คือบ้านหนูแล้วมันก็จะมีที่ว่างอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นบ้านน้าบ้านน้าก็จะอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นที่ว่างไงมันก็จะมองเห็นกันอ่ะมันก็จะมองเห็นกันแล้วหนูก็เหมือนเล่นอยู่ในบ้านมั้งเลยอะไรสักอย่างแม่ก็ตะโกนออกมาแม่เขาทำกับข้าวเสร็จพอแม่ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บแม่ก็เดินมาหน้าบ้านแล้วแม่ก็มองไปทางบ้านน้าแล้วแม่บอกว่าก็ตะโกนเรียกเบ้แบบดังเลยดูว่าฮะอะไรก็เดินออกมาแม่ก็บอกว่าดูนะนี่นะเขาอยู่ปะน่ะแบบเอากับข้าวไปให้เขาหน่อยเพราะว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหมก็แบบเอากับข้าวไปให้เขาหน่อยแต่มันบอกมันไปเล่นลิเกนี่หว่าพอดีว่าแบบตะโกนหนูแบบเขาก็แบบเป็นลิเกแต่แบบสมัยนี้ไม่ได้เป็นแล้วคราวนี้เขาบอกแต่มันบอกมันไปเล่นลิเกนี่หว่าสรุปมันอยู่บ้านไหมน่ะอะไรอย่างนี้หนูก็แบบก็นั่นน่ายืนอยู่ก็คือหลังบ้านเลยยืนล้างจานอยู่เหมือนครัวเขาอ่ะมันจะเป็นแบบหลังบ้านเนี่ยสมัยก่อนครัวอยู่ข้างนอกมีโอ่งมีอะไรแล้วก็แบบยืนล้างจานพุงป่องเปิดไฟอะไรอย่างนี้เลยหนูก็แบบก็ยืนอยู่นั่นไงอะไรอย่างเงี้ยเห็นเลยแล้วแม่ก็แต่มันบอกว่ามันไปเล่นลิเกนี่หว่าสรุปไม่ไปหรอกเขาก็แค่แบบพูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เดินไปแบบแล้วตอนนั้นมันประมาณ6 โมงเย็นอะแบบโหโพเพสุดๆเวลาเดียวกันใช่ไหมมันเป็นแบบโพเพมาก6 โมงใกล้ๆจะทุ่มอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังแบบยังสว่างนิดนึงแต่โพเพอะหนูก็เดินไปคนเดียวแล้วใช่ไหมว่าหนูไปถึงประตูหน้าบ้านล็อกเว้ยแล้วหนูก็เรียกน้าตื้อน้าตื้อเขาชื่อยุทธโอเคพูดเลยนายุทธหนูก็ตะโกนนายุทธหนูแบบไม่อยู่ทำเป็นไม่อยู่หน้าบ้านน่าจะอยู่หลังบ้านไม่ได้ยินอะไรอย่างงี้หนูก็เลยเดินไปทางหลังบ้านพอแต่ว่ามันเห็นตลอดเลยนะแบบบ้านหนูมองมาจะเห็นตั้งแต่หน้าบ้านไปยันหลังบ้านเลยแล้วคราวนี้หนูก็เดินไปบอกนายุทธเอาข้าวมาให้เอาข้าวมาให้อะไรเงี้ยตะโกนเท่าไหร่เขาก็แบบเงียบหนูก็แล้วตอนแรกเห็นล้างจานอยู่หนูก็เลย
คิดว่าเข้าบ้านไปแล้วหนูก็เลยแบบจะไปเปิดประตูเอ้าประตูล็อกแบบนั้นเลยอ่ะแม่กุญแจเลยอ่ะหนูแบบอ้าวประตูล็อกนี่หว่าแล้วที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดเฉยๆแล้วหนูก็ทำเป็นไม่กลัวหนูก็ทำเป็นแบบไม่อยู่ประตูล็อกแบบดูให้แน่ใจเลยว่าอ๋อประตูล็อกจริงๆไม่อยู่จริงๆหนูก็แบบพูดทิ้งท้ายแบบนายยุทธอยู่เปล่าไม่อยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบทุกอย่างแบบเงียบมากแล้วหนูก็คือแล้วหนูก็งงนะว่าตอนแรกไฟมันเปิดเลยอะแล้วหนูไปไฟมันไม่เปิดแล้วหนูก็เลยเดินกลับแล้วก็แบบเดินคิดเฉยๆว่าแบบอ้าวสรุปอยู่ไม่อยู่เราไม่อยู่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็เดินมาจนถึงบ้านก็บอกแม่ว่าแม่นายยุทธไม่อยู่แล้วเขาก็อ้าวแต่มันเปิดไฟอยู่คือแม่ก็เห็นนะแล้วหนูก็เห็นนะแม่ก็เลยบอกอ้าวปวกก็สิพยายามปวกคือบ้านนะเขามีปวกแบบสูงมากสูงแบบสูงกว่าคนอะประมาณเกือบ200 เซนอะแบบอยู่แบบหลังบ้านเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ลือกันหรอกเขาก็เห็นเคยมีคนเห็นกันบ้างอะไรบ้างนั่นแหละแล้วแม่ก็เลยอ๋อว่าอ้าวพญาปวกก็สิพะปวกก็สิเขาแบบแบบรูปร่างเหมือนนายุทธเลยคือเหมือนนายุทธมากพุงป่องอ้วนๆแบบพุงป่องอะแล้วแบบยืนล้างจานนิ่งๆอะอ๋อพญาปวกคือเขาจะปรากฏมาให้เห็นเป็น หนูก็ไม่รู้อะ รูปร่างเป็นญาติเราเป็น มั้งหนูลืมเขาหน้าตาอย่างนั้นหนูหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้แต่แบบเห็นตาเนื้อเลยว่าคนแม่หนูก็เห็นคือเห็น2 คนอะแล้วพอเดินไปอะมันไม่เจอใครหนูก็นี่แหละครั้งแรกที่หนูรู้สึกได้เลยว่าอันนี้แหละคือเห็นแหละสิ่งที่มองแบบ เชื่อไหม หนูเชื่อ100%ค่ะเรื่องผีหลังนางไม้อะโอเคก็ไปที่เรื่องพี่เลยที่เป็นแบบว่าเรื่องที่เพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ ก็คือเอาที่ จำได้ดีกว่าเนาะมันจะแบบไม่ได้แบบปฏิปต่ออะไรกันขนาดนั้นแต่คือเพื่อนก็เจอเรื่องนี้มาตอนอยู่สักปี 2เหมือนกันมีเพื่อนในกลุ่มมีทั้งหมด11 คนแต่ว่ามี4 คนไปเที่ยวที่น่าจะบางแสนเป็นแบบโรงแรมที่ใกล้ๆกับทะเลแหละเพราะว่ามันก็เช่ารถไปนะแล้วทีนี้เรื่องมันจะมีอยู่ว่าเพื่อนอยู่ด้วยกันพอเข้าไปในห้องใช่ไหมแล้วประตูห้องน้ำมันล็อกจากข้างในห้องน้ำแต่เพื่อนยังอยู่ด้วยกันทั้ง4 คนนอกห้องน้ำในห้องที่ไปเช่านะแล้วทีนี้เหมือนมีแบบเสียงแปลกๆดังมาเหมือนกันดังมาจากหน้าต่างแบบเสียงแบบขูดหน้าต่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีเสียงคนที่ทุบไม่เชิงทุบแบบเคาะประตูเพื่อนก็แบบเริ่มอยู่ไม่สุขกันแล้วเพราะแบบห้องน้ำมันก็เปิดไม่ได้ไม่รู้ทำไมมันก็เลยแบบไปที่ลิฟต์อีกก็เจอที่ลิฟต์อีกเหมือนกันแบบมันเหมือนมีคนมามองอยู่คอยจ้องจากลิฟต์ ใช่ ก็คือเป็นเรื่องของโรงแรมนี้ ใช่ ที่แบบว่ามันอาจจะมีทั่วโรงแรมหรือเปล่ามีปะ แต่โรงแรมน่าจะมีประวัติจริงๆอยากจะถามชื่อโรงแรมเพื่อนมาเหมือนกันเพราะว่าถ้าเอาไปเซิร์ชมันน่า อาจจะเจอ เพราะว่าตอนที่เพื่อนไปถามกับรปภเขาก็แบบเงียบเขาไม่ได้พูดอะไร เพื่อนที่ทนไม่ได้ก็เลยออกไปนอนกันที่ริมหาดรอกันจนเช้าแล้วถึงแบบค่อยกลับมาแบบไม่เข้าห้องเลย สรุปก็คือที่เขาเจอมันเจอแบบว่าจะเข้าห้องก็เหมือนมีคนดึงประตู มาจากไหนวะ มีคนล็อกประตูห้องน้ อ๋อ ำแต่ทุกคนยังอยู่ข้างนอก ใช่แล้วก็มีเสียง อุ้ย แบบเสียง ก็คือล็อกตั้งแต่แบบเดินเข้าห้องไปเลย ใช่ไหมหรือว่าแบบ ไม่พอเพื่อนเข้าห้องไป แล้วเหมือนเพื่อนจะไปเข้าห้องน้ำแต่แบบประตูมันล็อกแล้วก็สงสัยกันว่ามันล็อกได้ยังไงจากข้างในเพราะก็ยังอยู่ด้วยกันทั้งหมด มีพัตตี้มีอีกเรื่องปะ หมดเธอะอ้าว มีเขามี มีอีกเรื่องหนึ่ง ไป แต่ หา ว่า มาปะเนี่ย เรื่อง ไป นี้ หามา มันก็มันไม่เชิงแบบเจอผีหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่า เจอเองไหมหรือว่าเรื่ เป็ อง น ของเพื่อน เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องของเพื่อนเท่ากับเรื่องของเรา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือ สมัยนั้นตอนประมาณตอนที่อยู่ประถมเราก็คือมีเหตุการณ์ที่แบบญาติใกล้ตัวเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แล้วณตอนนั้นตอนช่วงประถมมันจะฮิตแบบผีปากกาเคยได้ยินไหม ไม่เคยเลย มันจะคล้ายๆผีถ้วยแก้วก็คือจะ อ๋องั้นรู้แล้วงั้นรู้แล้ว มันจะแบบเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกสระพยัญชนะ เคยเห็น วาดบ้านไว้1 หลัง วาดต้นไม้ไว้1 ต้น แล้วจะเอาปากกา1 แท่งเนี่ยมาจิ้มลงไปตรงบ้าน แล้วทุกคนที่เล่นนะ ก็คือจะเอาแค่นิ้วชี้ประคองปากกาไว้อย่างนี้ เพื่อนแกล้ง แล้วก็จะมีแบบคาถาท่องคาถาแบบอัญเชิญนู่นนี่นั่นให้มาอยู่ในปากกา แล้วก็แบบ
ถ้าท่านมาแล้วให้ท่านขยับไปที่ต้นไม้ อ๋อ แล้วนะตอนนั้นอ่ะก็คือมันก็คือเคลื่อนไปที่ต้นไม้จริงๆ ซึ่งเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนดัน อ่า แล้วแต่เราไม่รู้ว่าเพื่อนดัน เพื่อนดันไหม ใช่ แต่เราก็แบบถามคำถามไปเรื่อยว่าแบบใช่พี่ใช่ไหมแบบถ้าใช่ก็คือให้เลื่อนปากกาเนี่ยไปตามพยัญชนะ ที่คนที่เสีย ต่า ชี ง วิต ๆใช่ อ่า ปากกามันก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็คือมันก็เป็น ตรง แบบแปลอักษรมามันก็คือเป็นชื่อพี่คนนั้นจริง ๆ แล้วเราก็เลยถามว่าพี่เสียเพราะอะไร เราอะรู้อยู่แล้วแหละว่าเพราะอะไรแต่ว่าเพื่อนอะไม่มีใครรู้ คือแบบเราก็จิ้มอย่างนี้แหละ แค่เนี้ยแตะแค่นี้เลย อืมอืมอืม แล้วคือแทนที่ตัวปากกามันจะไปหยุดตามพยัญชนะในกระดาษใช่ไหมมันก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือด้วยตัวของมันเองเลยว่า แบบไปทำอะไรมาแบบ อุ๊ยจริงเหรอ ตายเพราะอะไร ซึ่งแค่นิ้วจิ้มอย่างเงี้ยมันไม่สามารถ เขียน เขียนได้ ได้ ซึ่งทุกคนก็จิ้มแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วคือมันขยับแบบเขียนเลยว่า แล้วคือเราก็รู้ไงว่าแค่นิ้วชี้จิ้มอ่ะมันเขียน ไม่ได้ อยู่แล้ว ใช่ แล้วเพื่อนก็ไม่รู้เพื่อนก็ไม่มีทางที่จะเขียนออกมาได้ว่าเขาแบบเสียเพราะอะไรอืม แต่หนูว่าไม่น่าจะสงสัยแล้วนะถ้าจะขนาดนั้นไม่หนูก็คิดแล้วว่าน่าจะเขาแหละแบบเขามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เสียด้วยอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยเหมือนเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะเสียแล้วก็แรงไอ้นี่ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง อันนี้ ใช่ อันนี้เกิดตอนประถม ประถมประมาณป .5 ป อ๋อ .6 แบบ ก็ยังเด็กอยู่ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่แบบตอนที่พี่คนนั้นยังมีชีวิตก็คือแบบสนิทกันแบบเล่นกันทำขนมอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน ตอนเด็กๆก็เคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อาจจะฝันด้วยซ้ พี่ปากกาหรือพี่ถ้วยแก้ว ำถ้วยแก้ว อ๋อ แบบรู้สึกว่าเนี่ยก็คือเอานิ้วจิ้มแล้วก็แบบไปเรื่อยๆ แต่แอบรู้สึกเหมือนมีแรงดันอยู่เหมือนกันอืม ว่าแบบค้างๆหรืออะไร เออพูดหรือเปล่า แต่พูดถึงผีถ้วยแก้วตอนเด็กหนูแบบเด็กเลยอ่ะอันเนี้ยยังเป็นข้อสงสัยว่าหรือหนูฝันวะคือหนูอะเล่นผีถ้วยแก้วกันหลายคนเลยกับเด็กแถวบ้านก็คือสมัยก่อนนะจะแบบชอบไปนั่งรวมกลุ่มที่บ้านนึงแต่ว่าบ้านคนโตนะคนโตเขาไปรวมกลุ่มกันนะเด็กก็ไปด้วยลูกหลานอะไรเงี้ยก็แบบญาติพี่น้อง แล้วพวกหนูก็นั่งเล่นผีถ้วยแก้วกัน แล้วมันเหมือนมีกุมารอ่ะอยู่ในแก้วอ่ะ2 องค์อ่ะแบบองค์เล็กๆก็มาก็โดดแบบมาเล่นด้วยอ่ะแล้วหนูก็หันไปบอกคนโตว่าแบบอุ้ยเนี่ยกุมารมาหรืออะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้มันเหมือนฝันอ่ะเรื่องเนี้ยเหมือนฝันก็เลยไม่ได้เอามา ทุก เล่า คนช่วยกันนะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องฝันคอมเมนต์เลข 1เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของเบนซ์คอมเมนต์เลข 2 แล้วทุกคนก็จะบอกว่าฝันมันจะฝันหนูยังรู้สึกว่าฝันไอ้นี่อีกเรื่อง ยังไม่หมด โอ้ยหนูแบบเจอมาเยอะมาก แล้วทำไมไม่รักคนเดียว ไม่ได้มันต้องแบบให้มันหลากหลายคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หนูว้าวแบบพ่อนี่เราเห็นผีแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้ไม่ได้เห็นตาเนื้อเห็นเป็นเงา คือเรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยหนูเรียนอยู่ปี 2 ปี 3นั่นแหละแล้วหนูก็อยู่หอใช่ไหมล่ะ แล้วหอหนูอะมันโหทางมันค่อนข้างซับซ้อนแต่หนูขอเล่าก่อนว่า วันนั้นอะหนูอะนอนเช้าแต่ละช่วงนั้นหนูก็นอนเช้าทุกวันอยู่แล้วไง แล้วพอแบบ6 โมงหนูก็เป็นคนชอบกินไก่ย่างมากใช่ไหม เอาละ6 โมงป้าแบบขายไก่ย่างอ่ะคุณยายอ่ะเขาจะมาขายไก่ย่างแล้วหนูอะจะชอบแบบช่ำๆคือถ้าไปสายอ่ะไม่มีแล้วช่ำๆมันจะมีแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องรีบไปแล้วหนูก็กลับไปหาอะไรกิน ก็ชอบกินจริงนะ ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่เลย ชอบค่ะ ถ้าทุกคนเห็นหลังกล้องตรงนี้นะถุงไก่ย่างใหญ่มากวางอยู่ ใช่ บนโต๊ะ ก็คือหนูอะชอบกินมากช่ำๆก็เลยลงไปที่ร้านคุณยาย ก็ไปเขาก็ยืนปิ้งอยู่หนูก็เลยช่วยเขาปิ้งด้วยเพราะแบบชอบกินแบบช่ำเลย พักหนึ่งมีคนเดินมา เอาหนังสือสวดมนต์มาแจกเขาก็เอามาแจกยายเขาแบบอ้าวนี่ยายฝากเอาไปแจกด้วยละกันเนาะเขาก็คุยกันหนูก็ยืนมองยืนมอง ก็ยืนมองคนเขาคุยกันหนูก็มองพักหนึ่งเขาฝากไปแจกด้วยละกันนู่นนี่เขาก็ไป พักหนึ่งหนูก็ย่างเสร็จปุ๊บยายก็อ่ะลูกเอาหนังสือสวดมนต์ไปเลยไหนๆก็ยืนตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หายแล้วก็คิดในใจ คิดในใจแบบชิบหายแล้วมันมีเหตุอะไรปะวะที่แบบอยู่ๆเราก็ได้รับหนังสือสวดมนต์มาเฉยเลยอะไรอย่าง แต่ เงี้ย มันก็แปลกนะที่สมัยก่อนจะมีคนแบบเดินเอามาแล้วเอาหนังสือสวดมนต์มาให้ ใช่แล้วไม่สมัยก่อนมากเลยเนี่ยเมื่อ4-5 ปีก่อนเอง2-3 ปีปี 3แล้วเพราะตอนนี้หนูเพิ่งจบมาปีเดียวเองอะประมาณนั้นอะแล้วหนูก็แบบหรือว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยสวดมนต์ เขาเลยพยายามแบบเฮ้ยสวดมนต์หน่อยมีเคราะห์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนูก็เลยโอเคขอบคุณท่าหนูก็รับมาหนูก็เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะสวดมนต์แล้วกัน คือแบบมันเหมือนมีอะไรมาเตือนอะหนูก็เลย เดินขึ้นไปข้างบน คือแล้วตอนนั้นอะหนูอยู่ชั้น 3เองหนูก็ขึ้นลิฟต์แล้วหนูจะพูดยังไงดีลิฟต์มันจะอยู่ตรงกลางของตึกเลยเว้ยแล้วสมมติออกจากลิฟต์มาเลี้ยวซ้ายจะเจอบันไดหนีไฟอะก็คือบันไดเดินลงอะ
แล้วก็หนูต้องเลี้ยวไปอีกแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกกว่าจะเจอห้องตัวเองคือแบบมันเลี้ยวเยอะมากซอกแซกมากแล้วหนูออกจากลิฟต์มาปุ๊บหนูก็เดินแล้วหนูเป็นคนที่ไม่เชิงขี้ระแวงแต่แบบไม่ประมาทละกันเพราะหนูจะมองซ้ายมองขวาตลอดแบบดูว่ามีคนเดินตามไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมใช่ไหมหนูก็แบบมองซ้ายขวาก่อนออกลิฟต์หนูก็เดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแหละก็เห็นบันไดหนีไฟก็ไม่เท่าไหร่แล้วหนูก็เลี้ยวต่อแล้วก็ยังเห็นบันไดหนีไฟอยู่เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วบันไดหนีไฟอ่ะ เรียกว่าวนลูป เหมือนวนรูปมากแล้วบันไดหนีไฟอ่ะมันมีเป็นแผงๆคล้ายๆเขาเรียกอะไรวะคล้ายๆไอ้ที่กันแดดอ่ะแต่มันไม่เชิงกันแดดอ่ะเป็นตารางแบบไม้ไปให้เห็นอ่ะเป็นเห็นเลยว่าคนเดินหนูก็เลยกำลังจะเดินเลี้ยวไปแล้วจะกลับห้องหนูก็ด้วยความชอบมองซ้ายมองขวาก็หันไปแล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายกำลังเดินลงบันไดมาแล้วหนูก็ชอบแบบให้มันชัดเจนว่าที่เราเห็นคือคนหรืออะไรหนูก็เลยยืนจ้องพอหนูเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาแบบกำลังก้าวเดินลงมาปุ๊บเพราะว่าหนูจะมองว่าคือถ้าเขาลงตรงนั้นปุ๊บเราก็ต้องเห็นแล้วว่าเขาเดินเข้าลิฟต์หรือเดินกลับห้องหรืออะไรเราก็เลยเฉง้อดูก็ไม่เจอแล้วว่าแบบไม่ยังไม่ลงมาอีกหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันแค่ชั้นเดียวอะที่แบบปุ๊บลงมาหนูก็เลยยืนมองอยู่สักพักแล้วก็แบบเดินย้อนกลับไปดูหน่อยนึงว่าแบบขึ้นลิฟต์ไหมก็ไม่ใช่หนูก็ก็ใช่มั้งหรือตาฝาดนอนไม่ได้นอนไงตอนนั้น6 โมงหนูก็เลยเดินกลับห้องไปปกติสรุปคืนนั้นหนูไม่ได้สวดหรอกมนต์อะนั่นแหละแล้วเรื่องราวนี้ก็หนูก็เลยไม่ได้คิดอะไรหนูก็คิดว่าตัวเองตาฝาดพอเวลาผ่านไปนานมากหนูไปนั่งเล่นห้องเพื่อนนี่แหละแล้วเพื่อนคนนี้มันก็คืออยู่หอเดียวกับหนูแล้วมันก็อยู่ชั้นเดียวกับหนูด้วยแล้วหนูก็นึกยังไงก็ไม่รู้แบบอยู่ก็เล่าเรื่องผีเล่าเรื่องว่าแบบว่าเฮ้ยหอไหนเขามีเรื่องตำนานไอ้นี่กันวะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ามึงหอที่มึงอยู่ตอนนี้ก็มีนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบมีอะไรมีชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเผื่อกูเคยเจอมันก็เลยเล่าบอกว่าตอนที่มันอะอยู่หอเนี้ยแล้วมันก็วิดีโอคอลกับแฟนมันมาคนเดียวแต่แฟนมันบอกว่ามีผู้ชายอะอยู่ด้วยพอเพื่อนพูดว่าเห็นมีผู้ชายแบบแป๊บหนึ่งมึงใส่ชุดสีดำป่ะหนูเห็นที่หนูเห็นอะคือชุดสีดำมันบอกใส่ชุดสีดำหนูแบบชิปหนูแบบเฮ้ยอย่าบอกนะว่าวันนั้นที่เห็นอะคือคนเดียวกันปะวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าใส่ชุดสีดำแล้วก็ทำผมแบบว่าผู้ชายปกติที่แบบวัยรุ่นนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้วัยรุ่นมากฟีลแบบ25-26แล้วแหละแล้วก็ใส่เสื้อดำเกงดำแบบอะไรอย่างนี้เลยหนูแบบอันนี้คือการเห็นใช่ไหมเวลาคนเขาเห็นแล้วมันเห็นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยก็คือพูดเล่ามาเยอะแล้วคือซึ่งรายการจริงๆของเราแล้วเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เอาเรื่องเล่าของคนนั่นแหละมาเล่าบรรยายให้คนเห็นภาพด้วยกันนำภาพ AI มาประกอบด้วยนั่นเองค่ะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราต้องแบบทักแชทไปขออนุญาตเจ้าของกระทู้ไหมแต่เราให้เครดิตเจ้าของกระทู้ทุกคลิปนะคะแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างของรายการ EP 1ของเราเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูแบบซับนิดนึงลองไปดูกันเลยค่ะเหมือนใครเอาเล็บขูดไปรอบลิฟต์มันดังอยู่ข้างในนี้รางของรุธเริ่มไม่ดีมันเป็นสิ่งที่คุ้นเคยทำให้รุธกัดฟันเอามือปิดหูหลับตาซุกเข่าอยู่อย่างนั้นแม้จะปิดทุกประสาทสัมผัสแต่หูของรุธก็ยังคงได้ยินอะไรบางอย่างเป็นเสียงเย็นๆดังๆก้องในหูว่าเธอดูนี่สิรุธขุดทุกบทสวดเท่าที่จำได้ในชีวิตปนกันมั่วไปหมดแต่สิ่งที่จำได้ว่าพูดถูกคือสัญญาว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่าทำร้ายกันเลยนั่นแหละค่ะและนี่ก็คือตัวอย่าง EP แรกของรายการเล่าเรื่องหลอนของเรานะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยมีเรื่องเล่าแบบหลอนๆสยองที่ตัวเองเคยเจอมาเนี่ยก็สามารถส่งมาที่อีเมลนักสืบสาวได้เลยค่ะเพื่อที่เราจะได้นำเรื่องราวของคุณเนี่ยมาทำเป็นภาพ AI ซึ่งภาพ AI เนี่ยทุกคนจะต้องสวยและหล่อแน่นอนในเรื่องนั้นอะและเรื่องราวมันจะสนุกและชวนขนหัวลุกขนาดไหนเนี่ยทุกคนก็ต้องอย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยหรือกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้เพราะตอนนี้ช่องเรามีอยู่2รายการแล้วค่ะไลค์แล้วก็แชร์ออกไปเพื่อที่จะได้มีเพื่อนมารับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะถ้าหากว่าทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไงพวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าและเจอกัน EP 1ทุกวันอังคารรายการเล่าเรื่องหลอนวันนี้พวกเราไปกันก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย